ท่ามกลางทะเลทรายอันร้อนระอุของกาตาร์ใครจะเชื่อว่าที่นี่เคยเป็นสุสานพยูนที่หนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของโลกการค้นพบฟอสซิลอายุกว่า21ล้านปีไม่เพียงแต่เผยโฉมหน้าบรรพบุรุษหน้าตาประหลาดแต่ยังบอกเล่าภารกิจสำคัญที่สัตว์ชนิดนี้สืบทอดมาอย่างยาวนานภารกิจของวิศวกรแห่งท้องทะเลคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปไขปริศนาใต้ผืนทรายย้อนเวลาสู่ยุคที่อ่าวอาหรับยังเป็นทุ่งหญ้าทะเลอันอุดมสมบูรณ์เพื่อทำความเข้าใจกลไกธรรมชาติที่ดำเนินมานานกว่า20ล้านปีสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับย้อนไปในทศวรรษที่ 1970 ระหว่างการสำรวจน้ำมันในกาตาร์นักธรณีวิทยาได้ค้นพบแหล่งฟอสซิลสัตว์ขนาดใหญ่ในชั้นหินยุคไมโอซีนตอนต้นซึ่งมีอายุย้อนกลับไปประมาณ 23-21 ล้านปีก่อนส่วนใหญ่เป็นชิ้นส่วนซี่โครงที่กระจัดกระจายจากการถูกกระแสน้ำพัดพาหรือถูกสัตว์กินซากกัดกินก่อนถูกฝังกลบฟอสซิลเหล่านี้กระจายตัวหนาแน่นถึง172จุดในพื้นที่เพียง 0.76 ตารางกิโลเมตรทางตะวันตกเฉียงใต้ของกาตาร์เดิมทีมันถูกเข้าใจว่าเป็นกระดูกสัตว์เลื้อยคลานโบราณจนกระทั่งต้นทศวรรษ 2000 นักบรรพชีวินวิทยาจึงระบุได้ว่าแท้จริงแล้วคือพยูนเจ้าหน้าที่เรียกพื้นที่นี้เป็นการภายในว่าสุสานพยูนการค้นพบนี้สะท้อนว่าในอดีตที่นี่เคยเป็นทะเลตื้นลึก 5-25 เมตรสภาพทางธรณีวิทยาเป็นหินดินดานและหินทรายเนื้อละเอียดซึ่งเคยเป็นบ้านของฉลามปลากระดูกแข็งเต่าทะเลและโลมาโบราณปัจจุบันพื้นที่นี้รู้จักกันในชื่ออัลมัสฮาบิยาหนึ่งในแหล่งฟอสซิลพยูนที่สำคัญที่สุดของโลกที่น่าสนใจคือสุสานโบราณแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างจากจุดที่พยูนในปัจจุบันรวมตัวกันเป็นฝูงใหญ่ที่สุดในโลกราว 2,000 ตัวเพียงไม่ถึง16กิโลเมตรยืนยันว่าพื้นที่นี้เป็นแหล่งอาศัยสำคัญของพยูนมายาวนานกว่า20ล้านปีปัจจุบันกำลังอยู่ในระหว่างเสนอชื่อให้เป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกเพื่อการคุ้มครองและศึกษาเรียนรู้สืบไปจากการศึกษาฟอสซิลในประเทศกาตาร์นักวิจัยได้ระบุพยูนสายพันธุ์ใหม่ที่สูญพันธุ์ไปแล้วชื่อซันวาไซเรนกาตาเรนซิสบรรพบุรุษพยูนที่เคยอาศัยอยู่ในอ่าวอาหรับเมื่อประมาณ21ล้านปีก่อนเป็นญาติห่างๆของพยูนในปัจจุบันแต่อยู่ในสายวิวัฒนาการที่แตกต่างกันซันวามีขนาดเล็กกว่าพยูนปัจจุบันถึง8เท่าหรือหนักเพียง113กิโลกรัมซึ่งใกล้เคียงกับหมีแพนด้าหรือนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทสิ่งที่ทำให้นักวิจัยตื่นเต้นที่สุดคือการพบกระดูกขาหลังที่ยังปรากฏอยู่ซึ่งเป็นลักษณะทางวิวัฒนาการที่พยูนในปัจจุบันสูญเสียไปแล้วซึ่งบ่งบอกว่าแม้บรรพบุรุษจะเริ่มจากสัตว์บกกึ่งน้ำที่มี4ขาในยุคอีโอซีนและกลายเป็นสัตว์น้ำเต็มตัวในช่วงปลายยุคนั้นแต่กระบวนการลดรูปอวัยวะที่ไม่ได้ใช้งานต้องใช้เวลานานมากแม้จะเข้าสู่ยุคที่อาศัยอยู่ในน้ำถาวรแล้วร่างกายของพวกมันก็ยังไม่ได้สลัดทิ้งโครงสร้างขาหลังไปในทันทีนอกจากนี้ในขณะที่พยูนปัจจุบันมีจมูกงุ้มลงเพื่อกินหญ้าทะเลที่พื้นผิวแต่พยูนโบราณสายพันธุ์นี้มีจมูกที่ตรงกว่าและมีงาขนาดเล็กสองข้างซึ่งสันนิษฐานว่าใช้ส่วนหัวและงาขุดคุ้ยกินหญ้าทะเลชนิดที่มีขนาดใหญ่อย่างไรก็ตามแม้จะมีขนาดตัวและงาที่เล็กกว่ารวมถึงสรีระจมูกที่ต่างไปแต่พวกมันทำหน้าที่เป็นวิศวกรระบบนิเวศเช่นเดียวกันโดยการกัดกินและขุดคุ้ยหญ้าทะเลเพื่อหมุนเวียนสารอาหารในระบบนิเวศหมายความว่าพยูนต่างสายพันธุ์เหล่านี้ได้ผลัดเปลี่ยนกันทำหน้าที่เป็นเครื่องตัดหญ้าใต้น้ำในบริเวณอ่าวอาหรับต่อเนื่องกันมานานกว่า20ล้านปีและเป็นหลักฐานยืนยันว่าพื้นที่แห่งนี้เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าทะเลที่อุดมสมบูรณ์มาตั้งแต่อดีตกาลทุ่งหญ้าทะเลคือหนึ่งในแหล่งกักเก็บคาร์บอนที่สำคัญที่สุดของโลกโดยมีพยูนทำหน้าที่เป็นวิศวกรระบบนิเวศคอยดูแลผ่านการกินอาหารเมื่อพวกมันขุดคุ้ยตะกอนเพื่อหาอาหารคาร์บอนจะถูกฝังลึกลงไปในชั้นดินที่ออกซิเจนเข้าถึงยาก
ช่วยให้กักเก็บคาร์บอนไว้ได้ในระยะยาวหากทุ่งหญ้าเหล่านี้ถูกทำลายคาร์บอนจะถูกปล่อยกลับสู่แหล่งน้ำและชั้นบรรยากาศซึ่งซ้ำเติมภาวะโลกร้อนให้รุนแรงยิ่งขึ้นในบทบาทเครื่องตัดหญ้าใต้น้ำพายุช่วยควบคุมไม่ให้หญ้าสายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งเติบโตจนเกินไปจนระบบนิเวศอ่อนแอการขุดคุ้ยหน้าดินยังช่วยให้หญ้าสายพันธุ์อื่นมีโอกาสเติบโตเพิ่มความหลากหลายที่เป็นบ้านของสัตว์น้ำและเป็นการปลดปล่อยสารอาหารที่ถูกฝังอยู่ให้กลับมาหมุนเวียนเป็นประโยชน์ต่อทั้งพืชและสัตว์ทะเลอื่นๆนอกจากนี้ทุ่งหญ้าทะเลที่แข็งแรงจากการดูแลของพายุยังทำหน้าที่เป็นปราการธรรมชาติช่วยป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งและลดแรงกระแทกจากพายุและเฮอริเคนหลักฐานฟอสซิลในกาตาร์ชี้ให้เห็นว่าบทบาทวิศวกรระบบนิเวศนี้ดำเนินต่อเนื่องมานานกว่า 20-21 ล้านปีแม้สายพันธุ์พายุจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาแต่หน้าที่ในการดูแลทุ่งหญ้าทะเลยังคงเดิมสิ่งนี้เน้นย้ำว่าระบบนิเวศที่มีพายุดูแลคือระบบที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการดำรงอยู่ของท้องทะเลอย่างยั่งยืนแม้จะพบฝูงพายุกว่า 2,000 ตัวในอ่าวอาหรับซึ่งเป็นแหล่งรวมตัวสำคัญที่สุดในโลกแต่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าอนาคตของพวกมันกำลังตกอยู่ในอันตรายปัจจุบันพายุมีจำนวนลดลงจนน่ากังวลและถูกจัดอยู่ในบัญชีแดงของ IUCN ในสถานะกลุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ซึ่งหมายความว่าเรากำลังสูญเสียกลไกทางธรรมชาติที่โลกสร้างมานานกว่า 20 ล้านปีภัยคุกคามหลักมาจากการติดเครื่องมือประมงโดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งอาจทำให้อัตราการตายเกินกว่าที่ประชากรจะฟื้นฟูได้รวมถึงการพัฒนาชายฝั่งและโรงงานแยกเกลือออกจากน้ำทะเลที่ทำลายแหล่งน้ำตื้นและทุ่งหญ้าทะเลซึ่งเป็นอาหารหลักหากทุ่งหญ้าทะเลหายไปพายุย่อมไม่อาจอยู่รอดได้ปัจจุบันจึงมีการผลักดันมาตรการอนุรักษ์อย่างเข้มข้นทั้งการศึกษาพฤติกรรมและประวัติศาสตร์วิวัฒนาการเพื่อเข้าใจขีดจำกัดในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนอกจากนี้ยังมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้เช่นโดรนและการสแกน3มิติเพื่อสร้างแบบจำลองดิจิทัลช่วยให้นักวิจัยวางแผนการอนุรักษ์ได้อย่างแม่นยำโดยไม่รบกวนถิ่นที่อยู่อาศัยจริงของพวกมันพายุไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ทะเลที่น่ารักแต่พวกมันเกิดมาพร้อมภารกิจที่สร้างประโยชน์มหาศาลต่อโลกการออกหาอาหารในแต่ละวันคือการปฏิบัติหน้าที่วิศวกรระบบนิเวศโดยไม่รู้ตัวจากการประเมินระดับโลกโดย IUCN ในรายงานปี 2568 ระบุว่าออสเตรเลียตอนเหนือคือบ้านหลังสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุดโดยมีพายุประมาณ 166,000 ตัวซึ่งเป็นประชากรกลุ่มที่แข็งแรงและมีพันธุกรรมหลากหลายที่สุดในโลกในขณะที่ล่าสุดในปี 2569 มีรายงานที่น่าตกใจว่าประชากรพายุในไทยเหลือต่ำกว่า 100 ตัวลดลงเกือบ 50% เมื่อเทียบกับปี 2566 ที่เคยมีประมาณ 280 ตัวสาเหตุหลักมาจากสภาวะหญ้าทะเลเสื่อมโทรมอย่างหนักในแถบทะเลอันดามันทำให้พายุขาดแคลนอาหารจนต้องอพยพและมีอัตราการเกิดตื้นสูงขึ้นที่น่าเสียดายยิ่งกว่าคือนักวิจัยพบว่าพายุฝั่งอันดามันมีกลุ่มพันธุกรรมเฉพาะตัวที่ไม่พบที่ใดในโลกซึ่งแยกตัวออกมาจากกลุ่มอื่นมานานกว่า 1.2 ล้านปีแล้วสำหรับพื้นที่อื่นอย่างประเทศจีนได้ประกาศให้พายุอยู่ในสถานะสูญพันธุ์ทางหน้าที่ไปแล้วซึ่งเป็นสถานะที่น่าเศร้าและซับซ้อนกว่าการสูญพันธุ์ทั่วไปเพราะหมายถึงประชากรที่เหลืออยู่นั้นมีไม่เพียงพอที่จะสืบพันธุ์เพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ได้อีกต่อไปแม้สถานการณ์พายุทั่วโลกจะน่ากังวลแต่ที่รัฐทมิลนาดูประเทศอินเดียกลับมีเรื่องราวความหวังเกิดขึ้นเมื่อนักวิจัยพบประชากรพายุเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ270ตัวและที่น่าประทับใจที่สุดคือการพบคู่แม่ลูกหลายคู่ซึ่งเป็นสัญญาณการขยายพันธุ์อย่างแข็งแรงภายใต้การดูแลของเขตอนุรักษ์พายุแห่งแรกของอินเดียบนพื้นที่กว่า448ตารางกิโลเมตรตั้งอยู่ในบริเวณอ่าวเพาระหว่างชายฝั่งทางตอนใต้ของอินเดียและประเทศศรีลังกาความสำเร็จนี้เกิดจากการทำงานร่วมกับชุมชนประมงอย่างใกล้ชิดเพื่อลดปัญหาการติดอวนจนปัจจุบันชาวประมงเปลี่ยนจากการมองพายุเป็นเพียงผลพลอยได้มาเป็นการช่วยรายงานการพบเห็นแทนโดยจะได้รับเงินชดเชยค่าอวนทันทีรวมถึงเงินรางวัลพิเศษนอกจากนี้มีโครงการฟื้นฟูหญ้าทะเลด้วยวิธีการทางธรรมชาติโดยใช้โครงไม้ไผ่และเชือกใยมะพร้าวช่วยยึดเกาะเพื่อสร้างแนวหญ้าทะเล3สายพันธุ์ซึ่งเป็นแหล่งอาหารหลักของทั้งพายุและเต่าตะหนุ
โมเดลการอนุรักษ์นี้ได้รับการชื่นชมจาก IUCN ว่าเป็นต้นแบบความร่วมมืออย่างแท้จริงระหว่างภาครัฐนักวิทยาศาสตร์และชุมชนท้องถิ่นในการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพทางทะเลให้ยั่งยืนจากรอยเท้าวิพัฒนาการในสุสานฟอสซิล 21 ล้านปีที่กาตาร์สู่ความหวังครั้งใหม่ในอ่าวเพาของอินเดียเรื่องราวของพยูนนั้นได้พิสูจน์ให้เราเห็นว่าพวกมันไม่ใช่แค่สัตว์ทะเลแสนน่ารักแต่คือกลไกสำคัญที่คอยถักทอความสมดุลให้แก่โลกใบนี้มาทุกยุคสมัยแม้วันนี้สถานการณ์ในหลายน่านน้ำรวมถึงในไทยจะก้าวเข้าสู่จุดวิกฤตแต่บทเรียนจากความร่วมมือของชุมชนและการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่กำลังบอกเราว่ายังไม่สายเกินไปในการปกป้องวิศวกรตัวกลมเหล่านี้ไว้เราไม่ได้เพียงแค่รักษาชีวิตของสัตว์หนึ่งสายพันธุ์แต่เรากำลังรักษาประการธรรมชาติที่จะช่วยปกป้องชั้นบรรยากาศและท้องทะเลเพื่อส่งต่อมรดกอันล้ำค่านี้ให้คงอยู่ต่อไปอีกหลายล้านปี